बुद्धं शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि संघं शरणं गच्छामि बुद्धं शरणं गच्छामि धम्मं शरणं गच्छामि संघं शरणं गच्छामि बुद्धं शरणं गच्छामि धम्मंครับก็ขอเรียนเชิญวัฒนธรรมโดยพร้อมเพรียงครับรามาจโลกาธิปติสามปฏิกาอัญชลีอันทิวรังอายาจตาสันติภะสัตตาปารัตตตาธิกาเตเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจฉัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้จะได้พูดธรรมะก็เป็นเครื่องเฉลิมฉลองศรัทธาทายกไกิกาทั้งหลายซึ่งมาร่วมกันในสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะเป็นการประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเรามารวมกันแล้ว เราก็ไม่มีวิธีทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าดังนั้นพิธีก่อนพูดต่อก่อนจะทำพิธีบอกว่าสถานที่แห่งนี้หลวงปู่ทั้งหลายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรุ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลายองค์ได้มานี่ต่อก็เพราะพิธีกรพูดขึ้นเราก็คิดว่ารุ่นที่มานี้เป็นรุ่นแรกที่หลวงปู่มั่นสอนมาแล้วก็มาเห็นสถานที่แห่งนี้เรียกความรู้สึกของพระปฏิบัติท่านจะมองยาวๆไม่ได้มองสั้นๆเหมือนที่แห่งนี้แต่ก่อนจะเป็นป่าไม่มีใครมาแต่นั้นเมื่อท่านรู้อนาคตว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ให้ชาวพุทธรุ่นหลังได้มาทำความดีท่านจึงปรารภกับเจ้าของหรือคนที่คุ้นหรือคนที่มีบารมีที่จะมาทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็นจุดรวมของชาวพุทธต่อไปท่านเลยพูดว่าควรจะเอาสถานที่แห่งนี้เป็นจุดรวมในนามของหลวงปู่ท่อนในนามหลวงปู่ท่อนดังนั้นเมื่อหลวงปู่ท่อนยังมีชีวิตอยู่หรือหลวงปู่อื่นๆที่มีภาพส่วนอย่างนี้มีหลายองค์ก็เคยมาสถานที่แห่งนี้ดังนั้นสถานที่ใดก็แล้วแต่ถ้าพูดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าไปแล้วอย่างพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ต่างๆสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นมงคลยาวนานตลอดไป
ดังนั้นสถานที่แห่งนี้รุ่นหลวงปู่ถ้าพูดถึงมาถึงตอนหลวงปู่กับแปลงมาเป็นหลวงปู่นี่แหละคิดถอยหลังประมาณสัก50 ปีนี่หลวงปู่กับแปลงก็ได้ประมาณ40 กว่าปีหรือ40 ปีประมาณนั้นดังนั้นเมื่อรุ่นเล็กๆกลายเป็นหลวงปู่ขึ้นผลสุดท้ายก็ได้มาตามรอยหลวงปู่ในอดีตจนมาถึงหลวงปู่ยุคนี้ปัจจุบันหลวงปู่ก็อายุ85 ปีถึงได้มากรุงเทพครั้งแรกกันมาอายุ84 ปีมากรุงเทพมาได้1 ปีที่2ครับพศใหม่มานี้ก็ไม่หลายเดือนดังนั้นเมื่อมาตามทางที่หลวงปู่ทั้งหลายได้วางระเบียบกติกาให้เรามาทำบุญเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลความดีที่เราได้ทำแล้วในอดีตเมื่อในอดีตเราทำความดีไว้ผ่านแล้วก็เคยทำไว้ศีลเราก็เคยรักษาสวดมนต์นั่งภาวนาเราก็เคยทำไปดังนั้นอนุภาพบุญที่ในอดีตที่เราทำแล้วทั้งหมดเป็นเหตุให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ในปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องพิกลพิการสมบูรณ์ทุกอย่างดังนั้นเมื่อเรามาเกิดด้วยอนุภาพบุญที่เราเคยทำมาเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างเราก็มีหน้าที่รักษาความดีที่เราทำไว้วิธีรักษาความดีเราไปยึดหลักอะไรเราก็ไปยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าประกาศศาสนาเมื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วอยู่ถึง45 ปีเมื่อ45 ปีพระพุทธเจ้าวางวิธีการไว้แบบไหนก็วางวิธีการตามที่เป็นพระโพธิสัตว์พระองค์เคยทำมาก่อนพระองค์เคยทำอะไรมาเคยให้ทานมาเคยรักษาศีลมาเคยออกบวชมาเคยใช้ปัญญามาก็เรียกว่าบารมีทั้ง10 ทัศ 20 ทัศ 30 ทัศอันนี้พระโพธิสัตว์ทำมาก่อนดังนั้นเมื่อมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ย้อนอดีตการกระทำของพระองค์ในอดีตว่าเคยทำอะไรมาบ้างเคยปฏิบัติแบบไหนเมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาวิธีที่พระองค์เคยทำตอนเป็นพระโพธิสัตว์มาสอนให้คนรู้วิธีว่าถ้าทำอย่างนี้ไปก็จะเป็นเหตุให้ละกิเลสเบาบางจากอุปาทานที่เรายึดมั่นถือมั่นที่พระองค์วางไว้ว่าการเสียสละเนี่ยเพียงกำจัดความอุปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่นเรามีสมบัติขนาดไหนเราก็จะเสียสละออกไปได้เราก็เสียสละออกไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่วางไว้เมื่อพระองค์ประกาศศาสนาเต็มที่แล้วพระองค์ก็รวมคำสอนออกมาว่าตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาเมื่อตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาก็แบ่งคนหลายประเภทให้อยู่บริษัทถ้าพูดเป็นคำว่าบริษัทก็เรียกว่าพุทธบริษัททุกคนก็จะคิดออกว่าพุทธบริษัทมีใครบ้างในจำนวนนี้พระพุทธเจ้าก็วางวิธีการไว้ว่าถ้าบริษัทพวกนี้แหละยังรักษาขนบธรรมเนียมกติกาของพระศาสดาไว้ตามที่พระองค์วางไว้คำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะอยู่ยาวนานไปทั่วอายุไขของพระศาสนาพระศาสดาวางคำสอนไว้ยาวขนาดไหน
ทุกคนเราก็จะเดาออกว่าพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วประกาศศาสนาถึงที่มีคนเลื่อมใสมีคนเอาใจใส่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ประกาศว่าถ้าบริษัททั้งสี่นี้มีภิกษุภิกษุณีทายกชาวบ้านทายิกาชาวบ้านทั้งยักษากติกาที่เราประกาศแล้วซึ่งเป็นตัวแทนของเราตถาคตอยู่คำสอนของเราตถาคตก็จะอยู่ยาวนานไปถึง 5,000 ปีอันนี้พระพุทธเจ้าพยากรณ์บอกไว้ก่อนว่าหลังจากปรินิพพานมาจะนับหนึ่งจากวันที่พระองค์ปรินิพพานมาถ้าคิดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ 2,600 กว่าปีแล้วดังนั้นทุกคนก็พอจะเดาได้หรือรู้ได้ว่าอยู่อีกยาวนานขนาดไหนคำสอนของพระพุทธเจ้าก็อยู่ไปอีก 2,000 กว่าปีเหมือนกันว่า 5,000 ปีดังนั้นเมื่อเราได้รับตกทอดคำสอนมาเป็นรุ่นถ้าพูดรุ่นนี่ถ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะประกาศว่าหรือบอกไว้ว่า100 ปีก็เป็นชั่วอาคนหนึ่งชั่วอายุคนหนึ่งเนี่ย 2,000 กว่าปีก็ประมาณเท่าไหร่กี่ยุคคนมาแล้วดังนั้นเมื่อมาถึงพวกเราเนี่ยเรามีหน้าที่อะไรที่เราก็จะมีที่หน้าที่รักษาทานได้รักษาศีลเป็นสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาใช้ปัญญาพิจารณาการเกิดแก่เก็บตายตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้วันหนึ่งเราจะไปสวดมนต์ตอนไหนเราจะสาธยายคาถาที่พระพุทธเจ้าวางไว้ตอนไหนเราก็ต้องคิดให้มันดีถ้าเราคิดไม่ดีเราก็จะอ้างเวลาทำมาหากินไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ไหว้พระไม่ได้รักษาศีลให้เกิดขึ้นตามที่พระพุทธเจ้ามอบมาให้เราปฏิบัติดังนั้นวิธีที่มาทำบุญส่วนมากก็จะต้องการบุญคำว่าบุญนี้คือความดีเกิดขึ้นจากการกระทำของเราทางกายทางวาจาทางใจที่ความดีจะเกิดขึ้นใน3 ทางนี้ถ้าเราทำความดีไม่ถูกจังหวะหรือรักษากันวิธีที่มันเกิดขึ้นจากจิตไม่ได้มันก็จะเป็นเหตุให้บุญที่เราต้องการลดลงได้ดังนั้นเมื่อพูดมาถึงตอนนี้อาตมาจะยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลมีคนที่รวยก็เรียกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำไปทำมาอยู่หลาย10 ปีหรือ10 กว่าปี20 ปีทำวันหนึ่งเขาทำมากขนาดไหนที่มนต์สาวกของพระพุทธเจ้าไปรับสังฆทานอยู่บ้านตัวเองเนี่ยวันหนึ่ง500 องค์เนี่ยจำนวน500 องค์ทำไปทำมาสมบัติก็น้อยลงเมื่อสมบัติน้อยลงอย่างสมมติว่าวันหนึ่งทำประมาณสัก3 อย่างพอทำไปทำมาก็ลดลงเหลือ2 อย่างอย่างนี้ถ้าลดลงแล้วมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานไปในงานนั้นพอเห็นคนเป็นเศรษฐีใจบาปลดลงถวายสังฆทานลดลงพระพุทธเจ้าเลยพูดกับเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีของที่ไม่ปานนี้ถ้าตกเราถึงเราตถาคตแล้วของนั้นจะปะณีตเองนี่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าพูดกับคนถวายสังฆทานดังนั้นเมื่อเราคิดจะถวายของแต่ละอย่างควรไปเอาตัวอย่างของเศรษฐีคนนี้ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าพูดอย่างนั้นแล้วเศรษฐีก็ไม่ละความพยายามมีความเพียรทำบุญต่อไปแม้จะของไม่ปานนี้
ก็คิดในใจว่าของทั้งหลายทั้งหมดเป็นจำนวน500ขอถวายเฉพาะพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนาเมื่อเขาทำไปทำไปในลักษณะนี้ความดีที่มันเพิ่มขึ้นที่ท่านอุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือพร้อมทั้งอนาคตด้วยสมบัติที่มันเคยหายไปมันก็เกิดขึ้นมาเองโดยอานุภาพที่เศรษฐีนั้นคิดถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลาที่ก่อนที่จะทำบุญเมื่อทำบุญเสร็จแล้วเศรษฐีคนนั้นเขาก็อธิษฐานขออานุภาพการกระทำความดีตามคำสอนของพระศาสดานี้จงมาเป็นอานุภาพให้สมบัติที่หายไปหรือไม่ได้มาตามวิธีไหนก็แล้วแต่ขอให้ได้มาโดยอัตโนมัติที่ข้าพเจ้าทำบุญนี้ข้าพเจ้าปรารถนาให้สมบัติทั้งหลายกลับคืนมาเหมือนสมัยก่อนเมื่อทำไปทำมาสมบัติเศรษฐีก็เกิดขึ้นมาได้เพราะจิตยินดีในการบริจาคตรงไหนที่ขึ้นมาได้บริจาคเฉพาะพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายในอดีตจนถึงปัจจุบันดังนั้นเราที่มาทำบุญแต่ละครั้งในสถานที่แห่งนี้เราควรคิดในใจก่อนว่าบัดนี้สถานที่นี้เจ้าของพื้นที่เขานิมนต์พระส่วนมากจะเป็นพระต่างจังหวัดไม่ค่อยมีพระในกรุงเทพมาในงานนี้ดังนั้นเมื่อถึงวันที่จะมาทำบุญในสถานที่แห่งนี้เราก็ควรคิดในใจก่อนว่าสมบัติที่เราถือมาในมือหรือได้มาด้วยความบริสุทธิ์ก็ความจริงใจของข้าพเจ้าหรือได้มาโดยความบริสุทธิ์ที่หมดนี้ทั้งหมดนี้มาถึงแล้วก่อนเราจะให้เราก็ควรคิดในใจว่าตามเศรษฐีคนนี้คิดว่าของทั้งหมดนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้เอารายละเอียดด้วยกันถึง100%ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้บ้านเลขที่เท่านี้ขอถวายของทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้มานี้เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนาเพื่อเป็นการบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวงเพื่อเป็นการบูชาพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเมื่ออธิษฐานมาถึงจุดนี้เราก็บวกพระในยุคปัจจุบันเขาไปอีกเป็น4ประเภทคือพระพุทธเจ้าเจ้าของศาสนาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวงพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งคณะสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในใจของตัวเองต้องคิดอย่างนี้ก่อนแล้วจะให้เมื่อให้หลุดมือไปแล้วก็อธิษฐานเรียนแบบเศรษฐีว่าด้วยการถวายของเฉพาะพระพุทธเจ้าถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าถวายพระอรหันต์ทั้งหลายความทั้งคณะสงฆ์ในยุคปัจจุบันนี้ต้องตั้งความปรารถนาเร็วๆจะไปคุยอย่างหนึ่งเมื่อของที่เราให้ไปหลุดมือเราตั้งใจความปรารถนาให้ตัวเองเราเอาก่อนให้ข้าพเจ้าได้รับอานุภาพบุญกุศลอันนี้ให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีอยู่ดีตลอดชาติทำอะไรก็ให้ได้ตามความปรารถนาเมื่อเราได้บุญเข้ามาเสร็จตัวแล้วเราจึงอุทิศบุญที่ได้มานี้ออกไปเหมือนเราทานอาหารอิ่มแล้วถ้าเรามีตัวเราก็ไปบริจาคต่อจะไปกินตอนหรือทานก่อนแล้วมันตัวเองอิ่มซะก่อนจึงเอาไปส่งให้คนอื่นเราจึงจะสมบูรณ์เต็มที่เมื่อเราตั้งความปรารถนาอย่างนี้แล้วเราจึงไปคุยอย่างอื่น
อันนี้เป็นวิธีรักษาความดีที่เราทำไว้ถ้าพูดถึงลักษณะของอภิธรรมที่ในตำราท่านพูดชัดเจนว่างานนี้ได้ยินข่าวว่าจุดนี้ก็จะทำบุญแล้วมีกิจเกิดขึ้นครั้งแรกภาษาอภิธรรมเขาเรียกว่าชาวนะกิจแรกที่มันจะเกิดขึ้นว่างานนี้ข้าพเจ้าจะนำของสิ่งนี้ไปถวายในคณะสงฆ์ที่มาในงานนี้ถ้าเราคิดแล้วเราก็ทำตามความคิดชาวนะกิจแรกที่มันเกิดขึ้นเรารักษาระดับไว้ได้เรานำของนั้นมาถวายพระจนหลุดมือไปหมดอันนี้เรารักษาระดับจิตชาวนะกิจแรกเกิดขึ้นแต่ถ้าหากเรารักษาไม่ได้ในชาวนะกิจแรกเราจะรู้เองว่าเราคิดอะไรบ้างเราจะถวายของแบบไหนเราคิดได้ด้วยตนเองดังนั้นเมื่อเราคิดได้เราทำได้ตามความคิดนั้นก็ถือว่ารักษาระดับจิตไม่ให้หลุดในระดับแรกแต่ถ้าหากเรารักษาระดับจิตแรกไม่ได้แล้วที่สองเกิดขึ้นมาถึงสถานที่มาแล้วก็อ้างโน่นอ้างนี่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ถวายของอันนี้เป็นวิธีที่ทำบุญแล้วบุญก็ลดลงไปอีกเราต้องการบุญเราต้องรักษาระดับจิตที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกว่าข้าพเจ้าถวายอันนี้ให้ได้ในงานนี้เราก็มาถวายให้ได้แต่ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วเอาของที่เราเกิดจากจิตของเราเกิดขึ้นมาถวายพระไม่ได้ถือว่าบุญมันก็ลดเนี่ยไม่ใช่พระไปทำบุญให้ตัวเองลดตัวเองทำให้มันลดเองเราจะรู้ว่างานนี้กูได้บุญเพิ่มหรือกูได้บุญลดหรือคิดไปคิดมาพอมาถึงแล้วไม่ได้ถวายอะไรกับพระสงฆ์ที่มาในงานนี้หรือว่าติดลบไปอีกเนี่ยบุญก็หายไปเพราะเรารักษาระดับจิตครั้งแรกของเราไม่ได้อันนี้ถ้าหากใครอยากได้บุญเพิ่มถ้ามาถึงแล้วถ้าหากเราเพิ่มของที่เราคิดมาก่อนเพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าเราได้บุญเพิ่มรักษาระดับจิตอันแรกได้ดีไม่มีปัญหากับวิธีทำบุญอันนี้จะพูดให้ฟังว่าบุญได้คงที่หรืบุญมันลดดังนั้นทุกคนต้องดูจิตของตัวเองว่าชาวนะจิตแรกมันเกิดขึ้นเท่าไหร่เกิดขึ้นยังไงเราต้องรักษาระดับนั้นไว้ดังนั้นเมื่อเรารักษาระดับนั้นไว้บุญก็คงที่แต่ถ้าหากมาถึงสถานที่แล้วไม่ได้ตามความคิดที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกเราจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหนึ่งอาการของบุญหนึ่งดีใจเกิดขึ้นว่าจะได้มาทำบุญตรงนี้สองพอใจกำลังให้ของอยู่สามเมื่อให้หลุดมือแล้วภูมิใจหรือปลื้มใจเกิดขึ้นอันนี้บุญเกิดกับตัวเองไม่ใช่ว่าพระเอาส่งให้เกิดจากจิตของตัวเองต่างหากเพราะเรามุ่งอยู่ว่าบุญอยู่ที่ไหนก็ไปฝากไว้กับพระฝากไว้กับวิธีไหนดีก็คิดว่าพระปฏิบัติสายปฏิบัติถ้าคิดยาวๆเดี๋ยวนะพระกรรมฐานฝึกเดินทุดงไปในป่าสถานที่ต่างหากเคลื่อนที่อยู่เรื่อยไม่มีจุดหมายปลายทางเพราะปฏิบัติไปเรื่อยๆเราก็มีความคิดว่ารุ่นนี้แหละถ้าไปทำบุญก็ได้บุญเพิ่มแต่ถ้าหากเราไปทำแล้วมันก็มีวิธีลดเพราะถ้าหากพระกรรมฐานบางประเภททำไปทำมาอีกหน่อยก็ได้ข่าวว่าพระกรรมฐานพอพูดมาถึงตรงนี้ก็คิดว่าพระกรรมฐานปลอมค
ความคิดมันเป็นยังไงทีโอ้ยกูไม่ได้บุญแล้วอุตส่าห์ไปทำบุญเนี่ยบุญมันหายไปติดลบไปเลยดังนั้นวิธีดีที่สุดเราต้องเรียนแบบเศรษฐีดังนั้นเวลาเราจะให้ใครก็แล้วแต่ถวายใครก็แล้วแต่เราคิดในใจว่าของนี้จะถวายพระพุทธเจ้าจะถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าจะถวายพระอรหันต์ทั้งหลายและคณะสงฆ์ในปัจจุบันที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ให้ไปเราจะให้ยังไงก็แล้วแต่นักบวชแท้นักบวชปลอมก็แล้วแต่เราก็จะได้บุญเต็มที่เพราะเราไม่ได้ให้โดยตรงเฉพาะคนรับแค่มีตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าทำให้เราได้รู้หรือได้เข้าใจวิธีให้ดังนั้นนางโกตมีที่เป็นแม่เลี้ยงของพระสิทธัตถะตอนเกิดใหม่ๆที่5-6 วันพอเกิดมาแล้ว7 วันพระสิทธัตถะนางปัจจาภุนางสิริมหาพยาก็ส่วนเอาคนจะได้7 วันแล้วแม่จะตายถ้าพูดง่ายๆแม่ตายก็พ่อแม่มาเรียกพอมาเลี้ยงก็นั่นแหละพอพระองค์เสด็จออกบวชบรรพชาหรือออกบวชตอนอายุ29 ปีพอ29 บวชพอเรามาตัวเองรู้6 ปีได้เป็นพระพุทธเจ้าพอกลับไปกรุงนบิลพัสพระนางโคตมีนี่ก็คิดว่าคนนั้นก็บวชคนนี้ก็บวชนิโคทาราเขาไปสร้างเป็นวัดให้พระพุทธเจ้าพระธรรมโคดมอยู่พระองค์คิดยังไงคิดว่าข้าพเจ้าก็ควรจะหาอะไรไปถวายพระธรรมโคดมลูกชายนี้เคยแต่ก่อนเคยเลี้ยงมาก็คิดด้วยตนเองก็คิดด้วยตนเองแล้วไปทำด้วยตนเองเอาผ้าจีวรมาผืนหนึ่งมาตัดเองเย็บเองย้อมเองทำอะไรเองบดแล้วก็ถือไปเฝ้าพระ20,000 กว่าองค์ตอนนั้นมากรุงก็ปิณพัสใหม่ๆ20,000 กว่าองค์เพราะว่าถึงแล้วนางโคตมีก็เข้าไปหาพระสมณโคดมถึงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าจะขอถวายผ้าจีวรผืนนี้เฉพาะพระองค์พอถวายด้วยตัวเองเฉพาะตัวเองเฉพาะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้านางโคตมีจะมาถวายเราโดยตรงไม่ได้ถ้าลูกชายปฏิเสธเนี่ยจะเป็นยังไงคนธรรมดาก็มีความรู้สึกว่าเสียใจเกิดขึ้นดังนั้นเมื่อนางโคตมีเฉยๆเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าก็ประกาศว่าให้เรียกคณะสงฆ์มนต์คณะสงฆ์ทั้งหมด20,000 องค์มานั่งพระพุทธเจ้าจึงประกาศว่านางโคตมีจะถวายผ้าจีวรผืนนี้ให้คณะสงฆ์20,000 กว่าองค์จงรับทราบอันนี้วิธีให้ทานพระพุทธเจ้าสอนไว้ให้เจาะจงคิดใจกว้างว่าข้าพเจ้าขอถวายคณะสงฆ์ทั้งหลาย20,000 กว่าองค์นี้มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้รับโดยตรงให้คณะ20,000 กว่าองค์รับสังฆทานนางโคตมีอันนี้ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดดังนั้นเราทั้งหลายก็ควรจะดำเนินตามวิธีที่สมัยพุทธกาลเขาทำมาแต่หากเราคิดไม่ได้คิดไม่ออกก็คิดว่าโอ้หลวงปู่กำแพงเคยมาบอกว่าก่อนจะให้ทานให้คิดถึงพระพุทธเจ้าให้คิดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าให้คิดถึงพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วก็ถวายองค์ใดก็แล้วแต่เป็นเนรเป็นพระเป็นหลวงตาเป็นหลวงปู่เป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ให้ได้อันนี้จิตของเราจะไม่หลุดได้แต่ถ้าหากเราไปถวายตัวต่อตัวหรือตรงองค์ต่อองค์เนี่ยถ้าได้ยินข่าวไม่ดีขึ้นจิตของเราหลุดง่ายดังนั้นขอให้ทายกกายกายทายกกายกาทั้งหลายที่ฟังอยู่นี้เอาวิธีนี้ไปปฏิบัติก่อนให้ทาน
ให้ได้ตลอดชั่วอายุไขของตัวเองดังนั้นในที่สุดที่หลวงปู่กำแพงพูดมานี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับตัวเองก็ถือเอาไปปฏิบัติถ้าหากสิ่งใดไม่ดีหรือไม่ถูกกับจริตนิสัยของตัวเองก็ปล่อยให้มันอยู่ในสถานที่แห่งนี้จะจำกัดไปดังนั้นในที่สุดนี้ขออนุภาพพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพระอนุภาพความดีทั้งหลายที่พวกตายกตายกาทั้งหลายทำมาจงมาเป็นอนุภาพคุ้มครองรองรับรักษาให้มีความสุขกายสบายใจตลอดชั่วอายุไขทุกท่านทุกคนด้วยเถิด82คนละ ที่มันจะเป็นว่า น้องชาย ถวายหลวงปู่กับเราสังฆติ ติดหอ พี่หอนะ ติดเกาะ พี่บ่มีอะครับ หาเกาะก็ลงก็เสียง มันมีอะครับ ไม่มีอ่ะ หมู่นิมนต์สารารุจินวันที่10 มีนาคมครับครบรอบ28 ปีคิดที่แกทำคุณคินเสียไป28 ปีแล้วครับคนก่อตั้งสารารุจิน อธิษฐานศีลก่อนนอนด้วย ครับผมทำทุกวันทำทุกวันแล้วครับ นั่นแหละจะเป็นนอนที่ ครับ ให้มีศีลคุ้มครองมีรองรับมีศีลรักษา ครับผม น้องต้องให้อาจารย์น้องให้อาจารย์ ดูแลสารารุจินมา30 กว่าปีแล้วครับทำที่นั่น ให้อาจารย์นั่นแหละเสื้อแดงนั่นแหละ ก็ไม่เอาผ้ายัดมาตรวจไม่มีหมด ครับ ไม่ไหนผ้ายัด อาจารย์ ที่ต้องอะไร ไม่มีคน บอกได้เลย เดี๋ยวลูกศิษย์บอกให้หลวงปู่ช่วยผมน้ำมนต์ เนี่ย ผมน้ำมนต์เดี๋ยว หลวงปู่ขอโอกาสค่ะ เกิดมา รับแล้วออกทางด้านซ้ายเลยนะครับครับเรียนเชิญครับ ยันโตโพธิยามุเลสากายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิเทโยโหติชยัตสุชยมังคะเลอปาราทิตปันลังเกสีเปปัทวิโปคาเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปัตโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังพลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตชสุญิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกา ไม่ได้รับน้ำมนต์เชิญนะครับเชิญนะครับเจ้าภาพ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ